ในประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชากรณีชายแดนช่องบกและกลุ่มปราสาทตาเมือนมีเรื่องหนึ่งในความเข้าใจของเราว่าความสัมพันธ์ของตระกูลชินวัตรและตระกูลฮุนของสมเด็จฮุนเซนนั้นสนิทสนมกันเหมือนเพื่อนรักจนบางคนคิดว่าความสัมพันธ์พิเศษนี้จะช่วยให้ทั้งสองประเทศผ่านวิกฤตกันไปได้ง่ายกว่ารัฐบาลอื่นแต่ก็เห็นแล้วว่ามันซับซ้อนและยุ่งยากกว่าที่คิดตกลงเขารักกันจริงไหมเป็นเพื่อนแบบไหนรักกันแบบใดมาหาคำตอบกันยาวๆให้เต็มอิ่มครับก่อนจะไปดูความรักของสองตระกูลนี้ผมอยากจะขอความรักจากทุกๆคนช่วยกันกดซับให้พวกเราทีครับเอาให้ถึงแสนซับกันภายในสิ้นปีนี้ให้ได้เลยจะได้มีแรงทำงานกันยาวๆครับมาเข้าเรื่องขอเริ่มต้นด้วยสภาพปัจจุบันกันก่อนนะครับเป็นที่รู้กันว่านายกคนที่31ของไทยแพทองธารนั้นเป็นลูกสาวของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นหนึ่งในบุคคลที่ไม่เคยหยุดนิ่งในวงการการเมืองไทยในขณะที่ฝั่งกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนนั้นเพิ่งถ่ายอำนาจให้กับลูกชายกุลมาเน็ตขึ้นเป็นนายกของกัมพูชาแทนตัวเองแต่ตัวเองก็ยังมีอิทธิพลอยู่ข้างๆในเชิงการเมืองทั้งสองตระกูลได้เข้าสู่รุ่นลูกแล้วแต่ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลนั้นมันเริ่มต้นกันที่รุ่นพ่อครับนั่นคือทักษิณกับฮุนเซนนั่นเองเราจะเห็นว่า2คนนี้มีสายสัมพันธ์พิเศษบ้างช่วยเหลือกันบ้างก็ขัดแย้งกันแต่จุดเริ่มต้นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยมันมาจากไหนผมและทีมลองรวบรวมรายงานข่าวบทวิเคราะห์จากหลายๆแหล่งมาเล่าให้ฟังครับจริงๆความสัมพันธ์ของ2ตระกูลการเมืองที่กินระยะเวลายาวนาน33ปีนี้ไม่ได้เป็นเรื่องความลับอะไรเลยครับอีกทั้งคนในทั้ง2ตระกูลก็ให้สัมภาษณ์ออกสื่อยอมรับว่ามีความสนิทสนมรักและสนับสนุนกันมาโดยตลอดจริงครับแรกพบของความสัมพันธ์ของ2ตระกูลนี้ถูกบันทึกว่าเริ่มต้นนับตั้งแต่กัมพูชาเปิดประเทศภายหลังที่เผชิญความขัดแย้งทางการเมืองภายในยุคเขมรแดงครับปี 1992 ระหว่างที่ทักษิณชินวัตรยังเป็นนักธุรกิจด้านโทรคมนาคมในไทยเขาเริ่มเข้าไปบุกเบิกธุรกิจสื่อสารและสถานีโทรทัศน์ในกัมพูชาในนามบริษัท IBC กัมพูชาจำกัดในช่วงเวลาที่ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาพอดีครับต่อมาในปี 1993 กัมพูชาจัดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกหลังจากยุคเขมรแดงสิ้นสุดลงผลปรากฏว่าพรรคฟุนซินเป็กซึ่งนำโดยสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ชนะการเลือกตั้งโดยได้ที่นั่งมากกว่าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ของฮุนเซนแต่ฝ่ายพรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซนไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งทำให้เกิดความตึงเครียดทางการเมืองขึ้นมาในช่วงหลังเลือกตั้งจนถึงขั้นจะแยกดินแดนกันปกครองท้ายที่สุดก็มีการประนีประนอมแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลผสมครับโดยมีนายกรัฐมนตรี2คนคือสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่1และฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2ครับไม่ต้องงงครับการเมืองเขาเป็นแบบนี้แหละครับในช่วงนั้นการเมืองประชาธิปไตยแบบเขมรครับต่อมาในปี 1994 ถึง 1995 สมัยรัฐบาลชวนหนึ่งทักษิณเริ่มเข้าสู่เส้นทางการเมืองดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศครับภายใต้การนำของเขาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 1995 ครม.ได้อนุมัติให้กระทรวงการต่างประเทศจัดทำความตกลงเพื่อการส่งเสริมและคุ้มครองการลงทุนระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาช่วงเวลานั้นคณะรัฐมนตรีไทยอนุมัติจัดสรรงบประมาณจำนวน 244,699 ล้านบาทสำหรับการดำเนินงานโครงการความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการแก่กัมพูชาอีกด้วยจนกระทั่งปี 1997 การเมืองกัมพูชาปั่นป่วนอีกครั้งหลังสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์นายกคนที่1และฮุนเซนนายกคนที่2เนี่ยมีปัญหาความขัดแย้งกันจนสุดท้ายฮุนเซนก่อการรัฐประหารโค่นล้มเจ้ารณฤทธิ์ในปีดังกล่าวทำให้พระองค์เนี่ยต้องลี้ภัยไปต่างประเทศครับส่งผลให้ฮุนเซนกลายเป็นผู้มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีคนเดียวหลังรัฐประหารเจ้านรฤทธิ์ก็พยายามที่จะกลับมามีอำนาจอีกหลายครั้งครับมีข่าวลือว่าจะโค่นอำนาจรัฐบาลฮุนเซนโดยได้รับความช่วยเหลือจากเครือข่ายธุรกิจของทักษิณครับประมาณว่าในช่วงเวลานั้นมีข่าวลือว่าเครือข่ายธุรกิจของทักษิณในกัมพูชาเนี่ยมีอิทธิพลทางการเมืองในกัมพูชามากครับจึงถูกรัฐบาลฮุนเซนตั้งข้อสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการโค่นล้มรัฐบาลแต่ในที่สุดผลการสืบสวนของฮุนเซนก็พบว่าทักษิณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนั้นครับแต่ก็ทิ้งปมปริศนาคาใจให้กับฮุนเซนส่งผลให้ความสัมพันธ์ของทักษิณและฮุนเซนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับต่อมาในปี 2003 หลังจากที่ทักษิณก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยเกิดเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกัมพูชาและเหตุการณ์มวลชนเขมรบุกเผาบริษัทชินวัตรเทเลคอมมูนิเคชั่นสาขาพนมเปญครับเพราะมีข่าวเรื่องนักแสดงชาวไทยคนหนึ่งเนี่ยดูหมิ่นคนกัมพูชาเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีข้อสังเกตว่าเป็นความพยายามของฮุนเซนในการโต้กลับเพื่อลบเหลี่ยมทางการเมืองของทักษิณครับแต่โชคชะตาก็เข้าข้างทักษิณครับทักษิณกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะเขาประกาศกล้าวกับรัฐบาลกัมพูชาของฮุนเซนว่า
ถ้าภายใน1ชั่วโมงเหตุการณ์ไม่เรียบร้อยผมจะส่งหน่วยคอมมานโดเข้าไปในจุดเกิดเหตุขณะนี้ได้สั่งการให้เตรียมพร้อมแล้วว่าแล้วก็สั่งระดมพลรบพิเศษหน่วยคอมมานโดพร้อมทั้งเครื่องบิน F-16 เรือรบประชิดชายแดนทั้งทางบกทางน้ำกัมพูชากดดันให้เปิดพื้นที่รับคนไทยในกัมพูชากลับประเทศไทยครับก่อนสถานการณ์จะลุกลามไปไกลรัฐบาลกัมพูชาก็ติดต่อมายังรัฐบาลไทยอนุญาตให้อากาศยานของไทยเนี่ยเข้าน่านฟ้าได้เปิดสนามบินลงจอดรับคนไทยกลับขณะเดียวกันทักษิณก็ได้ตัดสินใจลดความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาโดยห้ามคนเขมรเข้าประเทศไทยและส่งเครื่องบิน C-130 ไปรับคนไทยกลับบ้านหลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้ฮุนเซนและทักษิณรู้ว่าไม่ควรจะเป็นศัตรูกันทั้งสองจึงหันมาสานสัมพันธ์ไมตรีต่อกันอีกรอบบทวิเคราะห์ของมติชนสุดสัปดาห์เรื่องทักษิณฮุนเซนเพื่อนร้ายเพื่อนรักอดีตที่ปรึกษาส่วนตัวและก็อดบราเธอร์เผยแพร่เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2024 ระบุว่าเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับฮุนเซนแน่นแฟนขึ้นมูลค่าการลงทุนของตระกูลชินวัตรในกัมพูชาก็เพิ่มพูนขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับแต่ประชาธิปไตยแบบไทยๆก็แผลงฤทธิ์ครับคณะรัฐประหารคมช.รัฐประหารรัฐบาลทักษิณเมื่อวันที่ 19 กันยา 2006 ทำให้ทักษิณต้องขอความช่วยเหลือไปยังทางฮุนเซนครับมีรายงานข่าวว่าฮุนเซนได้ให้ความช่วยเหลืออดีตนายกทักษิณระหว่างที่ลี้ภัยหนีคดีความต่างๆไปอยู่ต่างประเทศนอกจากนี้ฮุนเซนยังแต่งตั้งทักษิณให้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวและที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชาอีกด้วยในช่วงปี 2008 ทางการไทยภายใต้รัฐบาลอภิสิทธิ์เคยยื่นหนังสือส่งผู้ร้ายข้ามแดนขอตัวทักษิณให้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาครับแต่ทางการกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนก็ทำหนังสือยืนยันไม่ส่งตัวทักษิณกลับมาเพื่อรับโทษ ในปี 2011 อภิสิทธิ์ตัดสินใจยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่พรรคเพื่อไทยลงหาเสียงดันยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นน้องสาวทักษิณขึ้นมาเป็นผู้ชิงตำแหน่งนายกในระหว่างนั้นทักษิณได้บินมาอยู่กัมพูชาแวะพบเพื่อนอย่างฮุนเซนมีรายงานว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยอนุญาตให้ทักษิณปราศัยหาเสียงช่วยน้องสาวที่หน้าเวทีลานวัฒนธรรมเมืองเสียมเรียบกัมพูชาคู่ขนานไปกับเวทีคนเสื้อแดงที่ไทยครับจนทำให้เกิดภาพคนเสื้อแดงกว่า 50,000 คนรวมตัวกันรอฟังทักษิณปราศัยและเกิดภาพทักษิณร้องเพลงตำนานอย่าง Let It Be ของวง The Beatles เป็นภาษาไทยพร้อมแกนนำเสื้อแดงที่กัมพูชาว่าช่างแม่มันช่างแม่มันช่างแม่มันเย่ช่างแม่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งและได้สสมากถึง265เสียงในปี 2013 ความสัมพันธ์ทักษิณฮุนเซนถูกยกระดับหลังบุตรสาวของเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์กับสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยสมรสกับบุตรชายคนสนิทของฮุนเซนจนกลายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันตราบจนถึงทุกวันนี้ในงานวันเกิดครบรอบ71ปีของสมเด็จฮุนเซนเมื่อวันที่5สิงหาคม2023ทักษิณและยิ่งลักษณ์ก็ได้ไปร่วมงานฉลองวันเกิดภายในครอบครัวของตระกูลฮุนวันนั้นสมเด็จฮุนเซนได้กล่าวว่าทักษิณคือพี่ทูลหัวหรือ God Brother มีความสัมพันธ์แนบแน่นกันมาตั้งแต่ปี 1992 ตั้งแต่ก่อนที่ทักษิณจะขึ้นเป็นนายกของไทยเสียอีกหวานปานจะกลืนกินหวานเจี๊ยบหวานมากโอ้เด้อหวานเจี๊ยบวันที่ 22 สิงหาปี 2023 ทักษิณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งหลังประกาศกลับมารับโทษที่ไทยหลังจากที่ออกนอกประเทศมานานกว่า 17 ปี ด้านฝั่งกัมพูชาวันที่ 22 กรกฎาคม 2023 ฮุนเซนได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและให้ฮุนมาเน็ตลูกชายสืบทอดตำแหน่งนี้ต่อไปในปีถัดมาเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2024 เศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทยที่บางคนมองว่าเป็นตัวแทนของตระกูลชินวัตรเปิดทำเนียบรัฐบาลต้อนรับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพร้อมภริยาอย่างเป็นทางการการพบกันครั้งนี้ไทยและกัมพูชามีการลงบันทึกความเข้าใจ5ฉบับเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับกัมพูชาใหม่อีกครั้งนับตั้งแต่หลังรัฐบาลทหารของพลเอกประยุทธ์หมดอำนาจไปต่อมาเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 หลังทักษิณได้รับการพักโทษได้ไม่นานฮุนเซนก็เดินทางมาเยี่ยมทักษิณเป็นการส่วนตัวฮุนเซนโพสต์ภาพร่วมกับนายทักษิณและแพทองธารในบ้านจันทร์สองล่าพร้อมข้อความผ่าน Facebook ของสมเด็จฮุนเซน of Cambodia เป็นภาษาเขมรใจความระบุว่าได้มาเยี่ยมนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่กรุงเทพแม้จะเจ็บป่วยแต่ก็ยังเป็นพี่น้องกันการเดินทางมาเยี่ยมทักษิณของฮุนเซนในครั้งนั้นถูกสื่อมวลชนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการมาพบเพื่อเจรจาแบ่งผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเลภายหลังที่ฮุนมาเน็ตลูกชายฮุนเซนเพิ่งเข้าพบรัฐบาลเศรษฐาครับเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบได้แต่สิ่งที่ชัดแน่ๆก็คือเหตุการณ์ไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ย
สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นยาวนานของทั้งสองตระกูลที่ทั้งเคยขัดแย้งผูกมิตรสารสัมพันธ์ทั้งเรื่องส่วนตัวธุรกิจและการเมืองแก่กันตลอด30 กว่าปีที่ผ่านมาแต่สรุปแล้วทำไมความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลนี้ไม่สามารถพูดคุยเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งปัญหาเรื่องเขตแดนครั้งล่าสุดนี้ได้สุภลักษณ์ กาญจนาขุนดีนักเขียนอิสระด้านอุตสาคเนย์ผู้เชี่ยวชาญประเด็นการเมืองระหว่างประเทศกล่าวในรายการคอการเมือง EP 67 ช่อง The 101 World เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2025 ว่าทักษิณประเมินฮุนเซนต่ำไปคิดว่าขออะไรฮุนเซนก็ให้ได้แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เพราะปัจจุบันทักษิณไม่ได้เข้มแข็งเหมือนสมัยอยู่พรรคไทยรักไทยแล้วอีกทั้งรัฐบาลตระกูลชินวัตรก็ถูกทหารยึดอำนาจถึง2 ครั้งแม้แต่รัฐบาลลูกสาวอย่างแพทองธารก็ยังเข้มแข็งน้อยกว่ารัฐบาลน้องสาวยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำแม้ว่าปัจจุบันรัฐบาลแพทองธารจะได้เป็นรัฐบาลแต่คำถามก็คือว่ารัฐบาลแพทองธารนั้นบังคับบัญชากองทัพได้แค่ไหนไม่นับว่าคุณทักษิณเองก็มีปัญหาทางด้านกฎหมายทั้งเรื่องประเด็นชั้น 14 รวมถึงคดี 112 อีกด้วยเพราะฉะนั้นคุณทักษิณไม่สามารถที่จะดีลอะไรกับฮุนเซนได้เลยในเวลานี้และฮุนเซนก็รู้ดีว่าทักษิณก็ให้อะไรเขาไม่ได้หรอกในเวลานี้สุภลักษณ์กล่าวอีกว่าต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณและฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเพื่อนอย่างที่เราเป็นกัน2 คนนี้เขาเป็นเพื่อนแบบต่างตอบแทนถ้อยทีถ้อยอาศัยระหว่างกันแล้วมันมีผลประโยชน์ทางการเมืองของทั้ง2 ฝ่ายเกี่ยวเนื่องกันจากการที่พวกเขาอยู่ในอำนาจรัฐแล้วก็เกี่ยวข้องกับอำนาจรัฐอยู่ตลอดเวลาตัวอย่างล่าสุดรัฐบาลไทยนำโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยติดต่อพูดคุยส่วนตัวกับฮุนเซนเพื่อแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาโดยดูจะใช้ความสนิทส่วนตัวของทั้ง2 ตระกูลแต่ฝ่ายฮุนเซนกลับแอบบันทึกบทสนทนาทางการทูตและเอามาปล่อยสู่สาธารณะเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2025 เพื่อหวังผลทางการเมืองจนทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ยบานปลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแพทองธารจึงต้องแถลงการด่วนประณามการกระทำของฮุนเซนว่าไม่มีความจริงใจเพราะเป็นการพูดคุยผ่านโทรศัพท์แบบส่วนตัวฮุนเซนไม่ควรนำมาเปิดเผยเพราะเป็นเรื่องการเจรจาต่อรองกันซึ่งไทยมีจุดมุ่งหมายที่จะรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของไทยจึงคุยด้วยความนุ่มนวลต่อรองเพื่อให้เกิดสันติภาพไม่เสียเลือดเนื้อซึ่งเป็นความตั้งใจดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นไปได้ไหมว่าความสัมพันธ์ของ2 ตระกูลนี้อาจจะจบลงแล้วเพราะนายกรัฐมนตรีของไทยก็เผยว่าจะไม่ขอคุยส่วนตัวอีกแล้วเพราะจะมีปัญหาเรื่องความไว้ใจและเหตุการณ์นี้ได้ส่งผลทางการเมืองภายในประเทศกับนายกแพทองธารอย่างรุนแรงครับนอกจากนี้กระทรวงต่างประเทศยังออกแถลงการประณามกัมพูชาในวันที่ 19 มิถุนายน 2025 ใจความสำคัญตอนหนึ่งระบุว่าฝ่ายไทยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยขัดแย้งต่อจรรยาบรรณและมารยาทขั้นพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐที่ไม่อาจยอมรับได้และถือเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่าง2 ประเทศจะเห็นได้ว่าวิถีทางของสายสัมพันธ์ตระกูลการเมืองเนี่ยอาจจะมีทั้งคุณและโทษก็แล้วแต่บริบทหรือจังหวะทางการเมืองนั้นๆครับถึงทั้ง2 ตระกูลจะเป็นตระกูลชนชั้นนำทางการเมืองของประเทศแต่สำหรับสุภลักษณ์เนี่ยเขามองว่าตระกูลชินวัตรของไทยไม่เข้มแข็งเท่าตระกูลฮุนของกัมพูชาก่อนจะมาดูความเหมือนและความต่างของตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเนี่ยครับเรามาทำความเข้าใจคำว่าตระกูลการเมืองก่อนคำว่าตระกูลการเมืองหรือ political dynasty เนี่ยครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการสืบทอดอำนาจทางการเมืองจากรุ่นสู่รุ่นแบบครอบครัวภาษาชาวบ้านเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าบ้านใหญ่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะบอกว่าตระกูลไหนเนี่ยเป็นตระกูลการเมืองที่แท้จริงสุภลักษณ์คนเดิมบอกว่าตระกูลนั้นต้องมีความยิ่งใหญ่พอสมควรไอ้ความยิ่งใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็คือความยิ่งใหญ่ของอำนาจทางการเมืองครับรวมถึงเครือข่ายธุรกิจในระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆที่เข้มแข็งอีกด้วยสิ่งสำคัญที่สุดคือตระกูลนั้นเนี่ยสามารถควบคุมสถาบันทางการเมืองหลักๆของประเทศได้เช่นมีเครือข่ายในกองทัพมีลูกหลานเป็นสสควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติและบางประเทศเนี่ยตระกูลการเมืองบางตระกูลสามารถควบคุมอำนาจตุลาการศาลได้หากสามารถรวบรวมอำนาจเหล่านี้ได้จะทำให้การสืบทอดอำนาจจากรุ่นต่อรุ่นเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นครับสุภลักษณ์เขียนวิเคราะห์ไว้ในไทยรัฐปี 2024 ไว้อย่างน่าสนใจว่าหลังจากที่ฮุนเซนครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามาอย่างยาวนานต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1985 จนถึงปี 2023 แม้จะมีการเลือกตั้งแต่ก็ถูกนานาชาติวิจารณ์ว่าเป็นการเลือกตั้งจอมปลอมเพราะยังไงพรรคของฮุนเซนก็ชนะการเลือกตั้งอยู่แล้วแม้จะมีคู่แข่งอีกทั้งยังมีการยุบพรรคการเมืองคู่แข่งอีกด้วยต่อมาเขาถ่ายโอนอำนาจให้ฮุนมาเน็ต
ลูกชายคนโตหลังจากที่พรรคประชาชนกัมพูชาชนะการเลือกตั้งโดยการถ่ายโอนอำนาจทางการเมืองครั้งนี้เนี่ยก็ถูกวางแผนและเตรียมการมาอย่างดีหลายปีครับเพื่อลดความเสี่ยงในการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนในช่วงสืบทอดตำแหน่งในกรณีกัมพูชาเนี่ยสมเด็จฮุนเซนนะครับสามารถส่งมอบอำนาจให้กับลูกชายได้เพราะว่าเขาเนี่ยมีอำนาจอยู่ในประเทศกัมพูชาค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนั้นได้ฮุนเซนต้องกำจัดคู่แข่งทางการเมืองโดยเฉพาะพวกพรรคที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองของตัวเองใช้เวลานานมากนะครับกว่าที่จะปั้นลูกชายส่งไปเรียนเวสต์พอยต์กลับมาให้อยู่ในกองทัพนานน่ะแล้วก็เข้ามาแอสโซเชตกับพรรคในพรรค CPP ก็ต้องทดสอบว่าในพรรค CPP เนี่ยมีคนเห็นด้วยที่จะให้ฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่จะเห็นได้ว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตระกูลฮุนเนี่ยสามารถครองอำนาจในกัมพูชาได้ยาวคือโครงสร้างอำนาจทางการเมืองมีลักษณะแบบรวมศูนย์ครับรวมถึงควบคุมธุรกิจและทรัพยากรทางเศรษฐกิจสำคัญเพื่อสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์และก็ความจงรักภักดีจากกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆแม้ฮุนเซนจะมีอำนาจทางการเมืองและอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับแต่ประเทศกัมพูชาก็ยังเป็นประเทศที่ยากจนอยู่จนถึงทุกวันนี้กลับมาที่ไทยครับหลังจากที่แพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กของอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยก้าวสู่ตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31นะครับสื่อมวลชนนักวิชาการต่างๆเนี่ยวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันครับว่าในที่สุดไทยก็มีการเมืองแบบวงตระกูลเต็มรูปแบบแต่สำหรับสุภลักษณ์มองว่าไม่ใช่ครับเขามองว่าตระกูลชินวัตรยังไม่เข้าองค์ประกอบของการเมืองแบบตระกูลการเมืองที่แท้จริงครับเพราะตระกูลนี้ยังไม่สามารถควบคุมอำนาจทางการเมืองคุมสถาบันการเมืองหลักๆได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะปัจจุบันคู่แข่งทางการเมืองของตระกูลชินวัตรนั้นมีทั้งชนชั้นสูงกองทัพสถาบันตุลาการศาลต่างๆซึ่งเป็นตัวแปรหลักในอำนาจทางการเมืองอีกทั้งตระกูลชินวัตรเนี่ยยังต้องต่อรองอำนาจกับคู่แข่งทางการเมืองเหล่านี้เสมอตั้งแต่ยุคพ่อก็คือทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละครับอย่างเช่นกองทัพปัจจุบันแม้ตระกูลชินวัตรเป็นรัฐบาลก็สามารถพูดได้ว่าตระกูลเนี่ยไม่มีพรรคพวกอยู่ภายในกองทัพที่จะสามารถค้ำจุนรัฐบาลได้เลยแตกต่างจากยุคทักษิณผู้พ่อที่มีพรรคพวกเตรียมทหารขึ้นมาดูแลค้ำจุนให้รัฐบาลบริหารประเทศอย่างราบรื่นได้รัฐบาลนี้ก็เป็นชินวัตรแต่ว่าเป็นชินวัตรซึ่งไม่ได้เข้มแข็งเท่ากับชินวัตรรุ่นก่อนๆของคุณทักษิณเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็รองลงมาแต่ว่าเนื่องจากคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังเผชิญหน้ากับศัตรูซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับก็คือกองทัพและชนชั้นสูงของคุณแพทองธารเนี่ยข้อเท็จจริงก็คืออาจจะมีการดีลประนีประนอมกับชนชั้นสูงได้ระดับหนึ่งดีลกับกองทัพได้ระดับหนึ่งเพราะว่ากองทัพรุ่นที่เคยเป็นศัตรูกับตระกูลชินวัตรเนี่ยก็ถอยห่างแต่ว่ายังไม่หมดไปนะครับเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าคุณประยุทธ์เนี่ยได้ทิ้งพรรคพวกเอาไว้ในกองทัพมากคุณประยุทธ์เนี่ยก็มีฐานะสูงกว่าตระกูลชินวัตรแล้วก็คือเป็นองคมนตรีเพราะฉะนั้นโดยสถานะของลำดับชั้นทางสังคมเนี่ยคุณประยุทธ์และชนชั้นสูงเนี่ยยังอยู่ในลักษณะที่เราเรียกว่าถือไพ่เหนือกว่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าการสืบทอดทางสายตระกูลในคราวเนี้ยวงตระกูลชินวัตรเนี่ยจะสามารถสืบทอดตระกูลได้อย่างราบรื่นไม่มีการันตีอะไรว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณทักษิณเองกับคุณยิ่งลักษณ์มันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงมากๆเลยเรื่องตระกูลการเมืองจริงๆแล้วในภูมิภาคของเราเนี่ยมีค่อนข้างมากหลากหลายตระกูลนะครับไม่ได้มีแค่ไทยและกัมพูชาและก็มีความน่าสนใจมากพอที่จะเล่าให้ฟังด้วยแต่ตอนนี้ยาวไปแล้วเลยขอต่อเป็นตอนหน้านะครับสำหรับตระกูลการเมืองเซาท์อีสต์เอเชียกลับมาที่สายสัมพันธ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของตระกูลชินวัตรและฮุนเนี่ยเราเห็นแล้วว่าจะเรียกว่าเพื่อนเนี่ยก็ไม่ถูกจะเรียกว่าศัตรูก็ไม่เต็มปากแต่ที่ชัดเจนคือสายสัมพันธ์มิตรภาพแบบเพื่อนแท้ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยคงไม่มีสำหรับ2ฝั่งนี้เลยกลับมาสรุปจบที่คำพูดเฉยๆได้ตลอดครับว่าไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรในการเมืองที่หลายๆคนแม้แต่ตัวคนในตระกูลเองเนี่ยก็อาจจะหลงลืมไปจบไปแล้วครับสำหรับตอนแรกของสารเร็วซีรีส์เพื่อนบ้านที่รักชื่นชอบก็อย่าลืมกดซับกันให้พวกเรานะครับสำหรับตอนหน้าว่าด้วยเรื่องตระกูลการเมืองที่เด่นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรน่ารังเกียจอย่างที่หลายๆคนกล่าวหาหรือเปล่าก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับในสารเร็วสวัสดีครับ